วัสดีครับผมเต้เต้ร็อกอยู่นะครับวันนี้จะมาสอนท่อนโซโล่เพลงสืบพันธุ์นะครับท่อนโซโล่ก็ยังอยู่ในคีย์ของ B minor นะครับแรกๆเนี่ยจะมีเมโลดี้เหมือนท่อนอินโทรเลยนะครับตรงนี้เราจะเล่นเหมือนท่อนอินโทรเลยนะครับถ้าใครยังจำตรงนี้ไม่ได้นะครับผมก็จะทำคลิปสอนท่อนอินโทรไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือนะครับตรงนี้เราจะมาหยุดที่สาย2ช่องที่14นะครับแล้วก็จะมีการลูดถอยหลังไปนิดนึงนะครับเว้นวรรคนะครับแล้วก็เราก็จะมาซ้ำที่สาย2ช่องที่14 15 14ครับสาย3ช่องที่16ครับสาย2ช่องที่14 15ครับแล้วก็สาย1ช่องที่14 15 14ครับทวนใหม่ช้าๆนะครับนะครับก็จะเป็นท่อนโซโล่สั้นๆนะครับส่วนอินโทรผมก็สอนไปแล้วนะครับแล้วก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับลองฝึกซ้อมดูนะครับขอบคุณมากครับ